ฟันเหรอ ไม่มีเลย ฟันสะอาดอยู่ ดูฟันหนู เออ ไม่มี ฟันสะอาดอยู่ แม่ อ่ะ แกะ เอา แกะได้ไหมเนาะ แกะ เอ้า หล่นเหรอ แม่จ๋า หนูขอที่วันนี้จบนะ อันนี้มันนานมากเลยลูก 17 นาทีเลยนะลูก ดูทำหน้า เอ้า ฮะ ดูอะไรอ่ะ